อนนี้ก็เป็นเวลา5:50นะครับอยู่ที่สีขอนะครับจะเข้าตัวสุรินทร์ลมโคตรแรงอะฮะดูครับข้างหน้านะโอ้โหแทบปิวครับดูต้นไม้อะลมแรงมากครับดูครับดูครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าพายุฤดูร้อนเนาะดูครับมองไม่เห็นทางเนี่ยบอกเลยในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะโอ้โหแต่ดูครับยึดเท่บัตเตอร์ฟักเกอร์นะดูฮะทุกคนดูนะฮะไม่เฮียลมโคตรแรงอ่ะประเด็นคือรถผมโต้ลมโคตรเลยนะตอนนี้เพราะว่าเนี่ยว่าผมเอาหมวกมานะแล้วก็ปิ๊บข้างหลังนะว้าวตรงนู้นเหมือนสว่างนะครับแต่จริงๆนะฮะพายุมานะฮะฟ้าแลบเมื่อกี้นะดูฮะแทบปิวฮะผมนะแทบปิวนะโอ้ยเฮียดูโอ้โหคนน่ากลัวฮะดูข้างหน้าพูดแรงครับทุกคนดูฮะนั่งไปดีไหมเนี่ยอย่าเบียดมาหาคุณนะเว้ยรถขนขยะนะโอ้โหหิมะเหรอฮะเนี่ยหิมะประเทศไทยนะฮะรถเล็กขี่แทบไม่ได้นะบอกเลยตอนที่ยังไม่ได้เปิดกล้องก็เจออะไรเขาเรียกอะไรนะลมหมุนนะฮะลมหมุนอย่างแรงเลยนะดูฮะดูเขาต้องจอดนะฮะโอ้โหเฮ้ยสะบัดไปที่15เลยนะครับคอต้องแข็งไว้ก่อนนะฮะคอรถด้วยคอกูด้วยนะได้ฮะผมแซงทางนี้นะฮะทุกคนโอ้ไม่สาน้อยขอบคุณดีนะฮะน้ำมันก็กระพริบที่ 2.3 นะครับโอ้โหมาแล้วดูข้างหน้าเสียโอ้ยโดนนะ
แรกๆกูมองไกลๆแม่งกูนึกว่ารถเกตมันไถนานะที่แท้โอ้ยกูจะพูดบ่อยๆนะว่าเทโค้งเส้นขาวนะแน่ขวาเข้าไปซ้ายมารถเราน้ำหนักเกือบ300 โลนะบอกให้ตอนนี้นะรวมคนด้วยนะน่าจะ300แหละเพราะว่าแค่ปิ๊บข้างหลังผมเนี่ยก็ประมาณ50 โลแล้วนะเพราะว่าผมต้องขนของไปฝึกงานนะครับของเยอะครับแต่ไม่ใส่หมวกก็ต้องกินฝุ่นไปนะเฮ้ยอย่ามานะแล้วทำไมมีควันขึ้นวะทำไมควันขึ้นมันไงวะข้างหน้ามีด่านไหมวะไม่ถ้าตำรวจตั้งด่านเวลานี้นะนี่โคตรสุดอ่ะบอกเลยมันทางเทพอ่ะถ้าตั้งตอนนี้นะมองไม่ปิวอ่ะว่าดูดิโอ้โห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 ตั้งไหมน่ะตั้งด่านจริงๆเว้ยโอ้ขยันตั้งไปเลยนะโอ้เก็บด่านนะเก็บด่านโอ้นะเวลานี้ก็เป็นเวลาที่ตรงนี้คนตั้งด่านเป็นประจำนะครับแต่วันนี้ถ้าไม่มีพายุตรงนี้เราคงจะอาจจะโดนนะผมก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะเดี๋ยวจะถึงปั๊มแล้วเราเติมน้ำมันกันตอนนี้ก็จะกระพริบที่3นะถึงก็ว่า650มันกระพริบได้ถึง 5.0 นะครับผมเคยรอเยอะมากสุดก็ 4.8 นะเฮ้ย 4.4 นะโอ้ชุ95 300 ครับวันนี้เกเรเนอะมุนวันนี้ครับ